สวัสดีครับผมวันนี้จะพาทุกท่านนะครับไปลองใช้งานนะครับ ChatGPT นะครับเพื่อให้เขียนที่มาและความสำคัญนะครับของงานวิจัยหรือว่าโครงงานของเรานะครับมาลองกันดูนะครับก่อนอื่นก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ ChatGPT นะครับเข้าไปที่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า ChatGPT นะครับโอเคนะครับคลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบเพื่อใช้งาน ChatGPT นะครับผมก็ล็อกอินผ่าน Google นะครับนะครับก็เข้ามาแล้วนะครับใน ChatGPT นะครับตรง Message ChatGPT ตรงนี้นะครับเราก็จะป้อนพร้อมนะครับหรือว่าคำสั่งนะครับให้กับ ChatGPT นะครับเพื่อสั่งงานนะครับให้ AI นะครับเขียนบทความที่มาและความสำคัญนะครับของงานวิจัยของเรานะครับผมตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับสั่งให้ ChatGPT นะครับเขียนนะครับที่มาและความสำคัญนะครับของงานวิจัยนะครับและความสมมุติว่าชื่อเรื่องแบบนี้นะครับผมเขียนที่มาและความสำคัญนะครับของงานวิจัยนะครับเรื่องการศึกษาไทยในยุคของโซเชียลมีเดียอย่างนี้นะครับสมมุตินะครับจากนั้นก็กดsend message นะครับก็เขียนออกมาแล้วนะครับตอนนี้มีสรุปให้ด้วยแต่ว่าสรุปมีแค่นี้นะครับก็ continue นะครับ generating นะครับจบแล้วนะครับลองมาอ่านกันดูนะครับว่าเข้าท่าหรือเปล่านะครับการศึกษาไทยในยุคของโซเชียลมีเดียถือเป็นหัวข้อที่น่าสนใจและมีความสำคัญอย่างมากในช่วงนี้เนื่องจากนี่เห็นไหมครับมีปัญหานะครับเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและเทคโนโลยีนะครับก็ลองอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับป้อนคำสั่งเข้าไปเลยนะครับขออีกหนึ่งตัวอย่างอันนี้อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับกำลังเขียนอยู่นะครับก็ถือว่าเขียนออกมาได้ดีนะครับก็นำไปรีไลท์ตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับก็การใช้นะครับ AI นะครับในการช่วยเขียนนะครับที่มาและความสำคัญของงานวิจัยนะครับก็ถือว่าเอาไปเป็นตัวอย่างได้นะครับผมเอาไปเป็นตัวอย่างได้นะครับในความเห็นของผมนะครับเราไม่สามารถต่อต้านนะครับเทคโนโลยีเหล่านี้ได้นะครับแต่ว่าเรานะครับจะอยู่กับมันยังไงนะครับแล้วก็เราจะนำมันมาประยุกต์ใช้ยังไงนะครับก็อยู่ที่ตัวเรานะครับอยู่ที่ตัวเราถ้าจะไปต่อต้านนะครับไม่ใช้เลยอะไรอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องยากนะครับแต่ว่าอยู่ที่ตัวเรานะครับจะใช้มันยังไงนะครับเราจะสั่งมันยังไงนะครับเราจะมีการเขียนพร้อมนะครับสั่งให้มันทำงานยังไงอยู่ที่ตัวเรานะครับ
อยู่ที่ตัวเราก็อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับก็ยังไงนะครับก็ลองเข้าไปเล่นไปใช้กันดูนะครับสำหรับ ChatGPT นะครับสั่งให้เขียนที่มาและความสำคัญของงานวิจัยนะครับก็ไม่เป็นน้ำเต็มแก้วนะครับก็เปิดโลกของตัวเองนะครับก็ลองกันดูครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ